ไม่ได้เป็นคนเก่งนะแต่เราเป็นคนที่มีความพยายามและความอดทนสูงมากเราก็จะตั้งใจทำทุกอย่างที่ได้รับอย่างเต็มที่แม้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามแล้วตอนนี้ก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอีกก็คือมาเป็น CEO บริษัท Becky Entertainment เรื่องที่มันท้าทายที่สุดในการเป็น CEO วัย 23 ของคุณคืออะไรคะเราอยู่กับตัวเราอยู่กับทีมเรา push ตัวเองไปถึงความฝันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงร้องเพลงหรือแฟชั่นเรารักการทำงานตรงเนี้ยมันเลยมี passion หรือเปล่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละบางทีเราทำงานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่ passion สูงมากๆมันมีคุยกับตัวเองยังไงเหมือนตอนนี้กำลังไฟมอดแล้วremind ตัวเองกลับไปวันที่ทำไมเราอยากเริ่มตรงนี้แค่คำว่ารักการทำงานสุดๆ Proud Talk TV Empowering Conversation สวัสดีค่ะ Proud Talk TV EP นี้นะคะขอต้อนรับเบกกี้รีเบคก้าอาร์มสตรองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโหวันนี้มาในลุคNano ค่ะก็เป็นชุดนักเรียน Nano School ค่ะเป็นไงชินแล้วกับชุดนี้สบายดีเนอะไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะแต่จริงๆนะทุกโรงเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดเลยแต่เป็นชุดนักเรียนแต่ชุดนักเรียนที่ต่างกันอ้าวเหรอใช่เพราะเราเปลี่ยนโรงเรียนเราชอบไหมคะชอบตัวเองใส่ชุดนี้ไหมสนุกนะจะบอกว่าเบกกี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องราวในชีวิตของเขาในทุกๆวันเนี่ยมันทำให้เขาเติบโตขึ้นเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้พี่แอนอ่านเห็นนะคะก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้เบกกี้ทำงานมาแล้ว6 ปีมีเรื่องไหนหรือมุมไหนที่เบกกี้รู้สึกว่ามันทำให้ตัวเองโตขึ้นบ้างไหมคะเบกรู้สึกว่าทุกปีเลยอ่ะมันจะมีเรื่องราวใหม่ๆเช่นปีที่แล้วหนูก็เจอเรื่องที่หนักหน่อยเรื่องที่แบบจะเอายังไงต่อดีจะทำยังไงกันต่อแต่ก็สู้อีกหลายรอบเลยก็เปิดบริษัทของตัวเองซึ่งคือ Becky Entertainment โชคดีที่ว่ามี supporter ที่น่ารักอยู่ข้างๆตลอดมีครอบครัวมีแฟนๆที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่คอยให้ energy ที่ดีกับเราเพราะว่าเรื่องที่เราเจอเรารู้สึกว่ามันก็แรงพอสมควรเลยอะแล้วก็ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ก็คือว่าปีที่แล้วเนอะเป็นปีที่ทัฟสุดสำหรับเบกกี้ทัฟแต่เชื่อว่าปีนี้ก็อาจจะทัฟขึ้นไปอีกอะเพราะว่ามันคงไม่มีถ้าเรามีโกที่สูงอะเราว่ามันก็คงเจออะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละแต่ในวันแรกปีแรกที่เบกกี้เข้าวงการมาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาแบบเข้มข้นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมมองยังไงไว้ตอนนั้นนะคะมองตัวเองยังไงเราแค่ตอนแรกเลยค่ะคืออยากเป็นนักร้องชอบร้องเพลงแล้วก็ตอนเด็กๆไปประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จตรงนั้นก็เลยไปเรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอกลับมาก็มีออดิชั่นของ casting ทันไทย The Series ซีซั่น2ก็ไปลองดูตอนนั้นอ่านภาษาไทยไม่ได้เขียนภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้พูดได้ขนาดนี้หรอดีขึ้นค่ะแต่ก็มันก็ยังมีแบบขัดบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ฝึกพยายามฝึกให้มากที่สุดพูดให้บ่อยที่สุดแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะแต่เก่งมากเลยมาเร็วมากเลยนะขอบคุณค่ะก็คือถือว่าตลอดในทุกๆวันที่เบกกี้เจอมันก็ทำให้เบกกี้โตมาเรื่อยๆทุกอย่างเลยบางทีสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอแล้วก็ฮึบสู้หรือแบบเราต้องเป็นคนตัดสินใจเองเอาจริงป่ะคะใช่ที่นึกว่าเบกกี้มีทีมมีค่ะแต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจเป็นคนเลือกเองใช่ค่ะแล้วตอนนี้ใช้ภาษาไทยเป็นหลักแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงเป็นหลักค่ะแต่ก็ยังภาษาอังกฤษด้วยเวลาคิดเนี่ยคิดเป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษจริงว่าใช่แต่เบกกี้ก็ตอบเร็วนะว่าถามไทยหรือถามอะไรไปก็เข้าใจหมดดีขึ้นไหมคะคือพยายามพูดให้เยอะๆค่ะแล้วก็แต่ก่อนตอนได้บทใช่ไหมคะต้องมานั่งเขียนเป็นภาษาคาริโอเกะเขียนเองเลยไหมใช่ก็คือต้องให้ใครอ่านให้ฟังอาจจะเป็นคุณแม่หรือใครสักคนใช่ไหมคะแล้วก็เราเขียนในเวที่เราเข้าใจแต่ตอนนี้โอเคละอ่านได้แล้วค่ะอ่านได้แล้วนะใช่แล้วก็บนเส้นทางของการเติบโตของเบกกี้อะค่ะบทเรียนไหนหรือเรื่องไหนที่เบกกี้รู้สึกว่าเรื่องนี้แหละที่ต่อไปเนี้ยจะเอาเป็นเข็มทิศนำชีวิตตัวเองในช่วงนี้เราแค่รู้สึกว่าเราวางโกของเราค่อนข้างชัดเลยอะแบบแม้ว่าจะด้านแฟชั่นมิวสิกกับการแสดงอยากแบบ excel in all these 3 categories เลยอะแล้วก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆอะไรที่ไม่เคยทำซึ่งปีนี้ก็มีแพลนที่จะทำตรงนี้ให้เยอะมากๆเหมือนกันค่ะคือตอนแรกเบกกี้บอกว่าตั้งใจจะมาเป็นแค่นักร้องใช่แต่เท่าที่พี่เห็นตอนนี้พาร์ทงานของคุณมันมีทั้งนักร้องแล้วมีนักแสดงที่แบบ
พื้นที่ตรงนี้มันเพิ่มมากขึ้น ใช่ แล้วก็ทางด้านแฟชั่นอีกอะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สัดส่วนของแต่ละพาร์ทมันเป็นยังไงอะคะ จริง ๆ มันเกือบจะเท่ากันแล้วค่ะ เพราะว่าปีเนี้ยเบกกี้มีแพลนที่จะปล่อยเพลงของตัวเอง จะเป็น EP แรกของตัวเอง ซึ่งอาจจะแบบ 4-5 เพลงอะไรอย่างเงี้ย และอาจจะทำเป็นแบบ exclusive live session อะไรอย่างงี้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าก็ยังคงรักการร้องเพลง แล้วก็ชอบมากๆ ก็เลยมานั่งเสนอไอเดียเรื่องการเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเดโมสนุกมากเหมือนกันค่ะ เหมือนจะเน้นไปทางเพลงเนาะ ใช่แต่ แต่การแสดง การแสดงก็ ดีมาก ก็ไปด้วยกันค่ะ แล้วจริงๆเราชอบเพลงที่สุด ถ้าให้วางตามสัดส่วนรักเพลงที่สุดใช่ไหมคะ รักแต่ตอนนี้การแสดงค่อนข้างที่จะ take over มากกว่า เพราะอันนี้ก็รักเหมือนกัน ค่ะ เรียกว่าทั้ง 3 ด้านเป็น passion เลยอะแล้วอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้เยอะมากๆค่ะ แล้วสัดส่วนของงานใน3พาร์ทเนี่ยค่ะ อยากให้พาร์ทไหนมันโตมากที่สุด ทุกพาร์ทได้ไหม ทุกพาร์ทเลยเหรอ ทุกพาร์ทได้ไหมนะ แฟชั่นก็ชอบ แฟชั่นก็ชอบ คือแฟชั่นเหมือนพี่เพิ่งเห็นเบกกี้มาทางด้านนี้ในช่วงหลังๆเนอะ ใช่ค่ะ ก็ได้ไปแฟชั่นวีค ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยสนุกเหมือนเราได้ไป สนุกมันก็ เรียนรู้กับ เปิดโลก แบรน เรา ด์ เนอะ ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งก่อนในนี้เบกกี้สนใจทางด้านแฟชั่นมากน้อยแค่ไหน ชอบ คะ นะคือชอบการแต่งตัวแล้วก็ชอบดูพวกรันเวย์เวลาแบบ ค่ะ นางแบบเดินอะไรอย่างเงี้ยชอบดูมาตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไป ค่ะ แฟชั่นวีคอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจะเห็นทางโซเชียลมีเดียแต่พอเราได้ไปจริง ๆ เราก็รู้สึกอ๋อภูมิใจเหมือนกันนะ เนาะมันก็มีสีสันมีอะไร ใช่ ให้เราได้เรียนรู้เยอะเลย ใช่ค่ะ ส่วนในด้านการแสดงก็จะเห็นเลยว่าเบกกี้คาแรคเตอร์แต่ละเรื่องที่ตัวเองรับก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ ๆเหมือนกัน ค่ะ จริงๆเบกกี้ชอบเล่นบทไหนอ่ะหรือชอบคาแรคเตอร์ไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองถนัด หรือชอบตรงนี้มากกว่า จริง ๆ แค่ชอบอะไรที่ใหม่มี challenge กับตัวเอง สมมติว่าอย่างหนูเล่นเป็นเจ้าหญิงมาแล้ว ส่วนใหญ่จะได้รับบทสดใส very lively อะไรอย่างเงี้ยด้วยอาจจะด้วยหน้าตาหรือเปล่า จะเป็นบทสดใสเยอะมาก ค่ะ แต่นานๆที่ก็จะได้รับบทที่เป็นดาร์กหน่อย ค่ะ มีแบบสตอรี่หน่อยอย่าง Long Live Love ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างก็ดาร์กอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยแนนโนก็ มาที่มาแบบ เต็มที่ เต็มที่เลย เต็มที่เลย ต้องใช้ acting coach ไหมคะ มีค่ะ ต้องเวิร์กช็อปเยอะไหม เวิร์กช็อปก็ถ้าของล่าสุดของแนนโนก็คือหนูไปแคสติ้งตอน 2024 ค่ะ แล้วหนูได้รับรู้ตอน 2025 แบบต้นๆ แล้วทีเนี้ยก็เริ่มเวิร์กช็อปในระยะตอนนั้นก่อนที่เปิดกล้อง แต่สิ่งที่ยากคือมัน 6 ตอนใช่ไหมคะ ก็เป็น 6 ผู้กำกับ ค่ะ เรา อ๋อ ใช่ แล้วโอ้โหแล้วคุณงงไหมพอเจอผู้กำกับ แร 6 คน กๆงง เพราะว่าสไตลิ่งจะไม่เหมือนกัน ใช่ แต่ทุกคนเก่งหมดเลยนะคะ แต่ว่าแค่สไตลิ่งมัน แค่ จะแบ ส บ ไตลิ่งแต่ว่าโดยเส้นเรื่องความรู้สึกตัวละครมันก็ยังเป็นทิศ ก็ ทาง ยัง เดีย คว ง กั เหมื น อนเดิมใช่ค่ะ แต่แค่อาจจะเปลี่ยน หนูว่าตอนมันออนอาจจะเห็นว่ามันจะแบบโอเคพาร์ทนี้มันอาจจะคอมเมดี้ขึ้น อันนี้อาจจะฮอร์เรอร์ขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้ซีรีส์มีสีสันนะหนูว่า ค่ะ แต่มันก็จะทำให้โอเคต้องโฟกัสมากๆทำกันบ้านให้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าเบกกี้สกิปการเข้าคลาสเวิร์กช็อปไปเลย แล้วอยู่ๆมารับบทที่ตัวเองต้องรับเนี่ย คิดว่าโดยสกิลทางการแสดงของตัวเองที่มีอยู่ในตัวจะเอาตัวรอดกับมันได้ไหม ๆโอ้ไม่รู้เลยอันนี้ เพราะว่ามันเหมือนเราต้องปูใหม่หมดเล ต้อง ยอะ ปู ค่ะ ใหม่ใช่ไหม ปูใหม่ใช่แบบปูตั้งแต่เราลืมตาแล้วเราเห็นห้องเป็นสีอะไร อืม เรารู้สึกเป็นตัวอะไรข้างใน เวลาเราเล่นสิ่งนี้ออกมา ค่ะ มันก็เลยปรับตั้งแต่ตรงนั้นไปเลย แต่เราก็ interpret ในไอเดียของเราเหมือนกัน เราก็ยังคงเอาความเป็นเราเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าการเวิร์กช็อปสำคัญ แล้วนักแสดงทุกคนควรจะต้อง ใช่ ผ่าน แล้ว มัน เพราะว่าทุกๆ EP อ่ะจะเจอกับนักแสดงที่ไม่เหมือนกันด้วยแบบบุคคลไม่เหมือนกัน แล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่เหมือนกัน ค่ะ ก็เลยต้องมาทุกครั้งอะเจอกันใหม่รีตูใหม่ เหมือนเริ่มระบบใหม่ ค่ะ ทั้งหมด แต่ก็ดีนะ ก็ดี คะ นะคะ ได้เจอคนเยอะ ค่ะ มาก เราใช้พื้นที่ของตัวเองในการนำเสนอการเล่นของเราบ้างไหม หรือว่าเขาฟิกซ์มาเลยว่าคุณต้องเล่นในแบบนี้ ๆ มันก็จะมีความแบบว่าเราก็ค่อยๆไปด้วยกัน ค่ะ ว่าแบบนี้โอเคไหมชอบแบบนี้ไหม ถ้าเป็นรีเซ็ตครั้งเนี้ยมันจะมีความ different personality เยอะมากๆ แล้วก็เขาจะเล่นกับความ
angelic demon vibes เพราะว่าหน้าหนูมันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ออกแนว demon ขนาดนั้น แต่ว่าบางทีคนที่หน้าตา innocent ที่สุดอะก็น่ากลัวมากเหมือนกันนะแบบเวลาเขาฟลิปอะผู้กำกับบอกไหมว่าเบกกี้มีอะไรที่น่าสนใจทำไมเขาถึงเลือกเบกกี้ถ้าจำไม่ผิดคือทั้งทีมอะเขาพูดว่าเขาเลือกเบกกี้พอเบกกี้ไม่เหมือนคนอื่นคือตอนที่เขามีแคสติ้งอะหนูไม่เหมือนใครที่มาแคสติ้งเลยเหมือนหนู interpret ในเวอร์ชันของหนูและหนูเล่นเป็นเวอร์ชันของหนูไปเลยซึ่งวันแคสติ้งก็เป็นวันที่ไม่รู้อะไรเหมือนกันเลยตอนที่ไปแคสเพราะว่าเขาไม่บอกอะไรก่อนเจอหน้างานหมดแม้ว่าต้องเป็น improvise หรือว่าเป็นการเล่นซีนแบบสามบทมั้งคะตรงนั้นน่ะอยากรู้ว่าเขาให้ทำอะไรอะคะมีซีนimprovise ที่มันจะแบบยากนิดนึงใช่คือมันจะอยู่ในซีรีส์เนี่ยแหละค่ะอยู่ในซีรีส์ด้วยใช่ส่วนมันก็จะมีความแบบมันต้อง improvise out of the box สุดๆอาจจะออกจาก comfort zone มากๆเหมือนกันตอนที่เขาให้ทำรู้สึกเครียดไหมหรือรู้สึกเฮ้ยสนุกที่อยากจะนำเสนอเรารู้สึกสนุกจริงๆอยากพูดว่าตั้งแต่ถ่าย1 ถึง 6อะเรารู้สึกมันสนุกมากเลยนะเหนื่อยนะแต่สนุกคือมันจะเหนื่อยตรงที่พาร์ทของจิตเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันหนักมันโฮตลอดอะเราต้องโฮตั้งแต่1 ถึง 6ความรู้สึกเนื้อเรื่องจิตวิทยาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะหนักเราก็ต้องคอยแบบโอเควันนี้จบแล้วฟังเพลงและกลับไปเป็นตัวเองและใช่เพราะแบบอาจจะวันต่อมามีอีเวนต์วันต่อมาต้องไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งมันก็เลยฟลิปไปฟลิปมาใช่ค่ะแต่พี่นั่งมองหน้าเบกกี้แล้วพี่เดาไม่ออกว่าหนูเป็นคนแบบไหนนะทำไมคือมันหมายความว่ามันปั้นเป็นอะไรก็ได้อะเนื่องไหมคุณจะเป็นหน้าสงสัยไว้ใจไม่ได้ก็ได้อะเนื่องป่ะคะหรือจะเป็นแบบสดใสล่าเริงไม่คิดอะไรก็ได้จะดราม่าหนักหน่วงหรืออะไรแอนว่าเบกกี้มีแบบเบกกี้ไม่ชัดไปสักอะไรสักทางซึ่งมันเป็นข้อดีนะที่มันน่าค้นหาใช่แอนว่าผู้กำกับเขาก็คงเห็นอะไรตรงนี้ของเบกกี้แหละคือวันนั้นที่หลังแคสติ้งเสร็จเขาก็พูดนะว่าถึงแม้หนูยิ้มอ่ะบางทีมันจะมีแว็บหนึ่งที่ตาหนูอ่ะเอ้ยมันดูคิดอะไรมันดูมีอะไรมันดูนี่ก็อ๋อเหรอค่ะแล้วที่บอกว่าพอตัวเองทำอะไรตรงนี้มาเยอะๆกลับบ้านไปคือต้องใส่หูฟังคืออันนี้ช่วยเรื่องอะไรนะช่วยเรื่องเคลียร์ทุกอย่างออกเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นตัวละครไหนอ่ะหนูกลับบ้านแล้วหนูขอกลับมาเป็นตัวเองมันรู้สึกเรื่อง mental health ทุกๆอย่างอ่ะมันจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วมันจะได้งานต่อไปวันต่อไปอ่ะมันจะไม่ได้ carry ไปค่ะใช่คือทุกๆบทละครหรือว่าทุกๆงานอ่ะเราก็ respect หมด so มันต้องเคลียร์แล้ววันที่จะเริ่มถ่ายค่อยกลับไปเป็นตัวเขาก็จะใช้เวลานิดนึงก่อนเข้าเซตก็คือหลับตาอยู่กับตัวเองเข้ากับสถานการณ์ intention ของตัวละครมันก็จะเข้าแล้วค่อยเข้าไปเป็นเขาแล้วเพลงแนวไหนล่ะคะที่มันคลีนความรู้สึกทุกอย่างของเพลงแนวไหนหนูชอบฟังอะไรสบายๆอะไรก็ได้สบายๆอาจจะไม่มีเนื้อร้องก็ได้ค่ะสบายแล้วแบบโอเคเราสามารถหลับได้แล้วค่ะไม่งั้นในหัวเราก็ยังคิดอยู่ เพราะว่าวันนั้นที่ถ่ายทำอะตัวละครคิดเยอะมากๆแล้วก็บางทีก็แค่ใช้สายตาทั้งวันเลยค่ะเทียบกันให้คะแนนตัวเองตอนที่เล่นเรื่องแรกๆกับพี่ชมใช่ไหมกับพี่ซันนี่ถ้าเรื่องกลับมาเจอแนนโนอันเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองก้าวกระโดดมาในเรื่องความสามารถจริงๆถ้าเรื่องแรกๆอ่ะเป็นตั้งแต่ของตอนอายุ 17-18อ่ะที่เป็นทานไทป์อ่ะตอนนั้นคือไม่รู้อะไรเลยค่ะก็เรายิ่งภาษาไทยยิ่งไม่ได้เลยก็ยิ่งไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะก็ให้คะแนนก้าวกระโดดอยู่นะแล้วก็เติบโตมาพอสมควรเลยคือหนูอาจจะพูดเสมอว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนเก่งนะแต่เราเป็นคนที่มีความพยายามและความอดทนสูงมากเราก็จะตั้งใจทำทุกอย่างที่ได้รับอย่างเต็มที่แม้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามแล้วตอนนี้ก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอีกก็คือมาเป็น CEO บริษัท Becky Entertainment ยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยทำไมอยู่ๆถึงตัดสินใจมาเป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทเองซะเลยก็พอมันเกิดปัญหามันต้องรีบทำอะไรสักอย่างใช่มันต้องเซตตัวใหม่หมดเลยซึ่งก็เปิด Becky Entertainment รู้สึกว่าโอเคก็ดีนะเราอยู่กับตัวเราอยู่กับทีมเราแล้วก็เราจะได้ pushตัวเองไปถึงความฝันได้แม้ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงร้องเพลงหรือแฟชั่น
ใช่แล้วคือหนูอะทีมหนูอะจะต้องเป็นคนที่รักการทำงาน ค่ะ หนูไม่ได้เอาใครก็ได้มาทำงาน คุณต้องรักการทำงานมากๆเท่าเบกกี้หรือมากกว่าเบกกี้แพชชั่นต้องเท่ากัน เท่ากัน ไม่งั้นยูจะมีคนที่อ้าวยูไม่ push each other แล้วยูจะไปยังไงให้รอดอยากให้เติบโตไปด้วยกัน เรื่องที่มันท้าทายที่สุดในการเป็น CEO วัย 23 ของคุณคืออะไรคะ โอ้มันคืออย่างที่หนูบอกว่าหนูต้องตัดสินใจเองใช่ไหมคะก็คือพอเราตัดสินใจเองปุ๊บเราก็ต้องรับทุกอย่างที่ตามมา ก็คือมันคือโอเคเราก็ประมาณอายุประมาณแค่เท่านี้ แต่เราต้องรับกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น เราต้องพร้อมที่จะแก้ปัญหา หรือว่าทำยังไงต่อบาง decision มันก็อาจจะไม่ได้ดีก็ได้ บาง decision ก็ดีก็จะดีไปเลยค่ะ มันเหมือนต้องลองเพื่อจะรู้ค่ะ ก็ดีเนาะถือว่าตอนนี้ก็ทำให้ตัวเองเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีก ใช่ค่ะ ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ จริงๆเชื่อไหมว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันเป็นเรื่องที่ดีอะ อืม ถ้าวันนั้นเบกกี้ไม่เจออะไรที่ทำให้เบกกี้สะดุด ก็อาจจะยังไม่เซ็ตตัวเร็ว อาจจะไม่เกิดขึ้น เราอาจจะยังไม่โตเร็วขนาดนี้ก็ ก็ ได้ จริงค่ะ ใช่ไหมคะ อืม แล้วคุณแม่ให้กำลังใจไหม ให้ค่ะ ก็ทั้งคุณแม่คุณพ่อพี่ชาย ค่ะ น้องหมาก็ ให้ ให้ ด้วย กำลังใจ จริง ๆ ระหว่างถ่ายทำอะน้องหมาเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ของเบคคือเวลากลับบ้านอะ ฮิวเนาะ เขามีแบบเขารอเราอะ ใช่ แล้วเราก็แบบมากอดเรา ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่เรารู้สึกว่าเขาฟังเรารู้เรื่องนะ แอนก็เชื่ออย่างนั้นนะ ใช่ไหม ใครจะว่า คะ เราเพ้อเจ้อมาไม่รู้แต่เรารู้สึกว่า ใช่เขาฟังเรารู้เรื่องนะเขา ใช่ เข้าใจเรานะ ใช่ ซึ่งเขาอาจจะตอบเราไม่ได้ แต่ว่าเราเหมือนเขาฟังเราอยู่ ค่ะ แล้วพูดถึงฟรีนบ้าง ค่ะ ฟรีนก็ไปเติบโตในส่วนของตัวเองนะเปิดบริษัททำนู่นทำนี่ ใช่ค่ะ ถ้าในพาร์ทความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ตอนนี้ก็ยังดูแลซึ่งกันและกันดีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็ยังทำงานด้วยกัน แล้วก็ยังคุยกันค่ะ ก็มี four element ที่ถ่ายด้วยกัน แล้วก็ยังเป็น relationship ที่ดีต่อกัน เราอยู่ด้วยกันมาประมาณ5 จะ 6 ปี ค่ะ แล้วค่ะ ก็แต่ละคนก็เติบโตในเส้นทางของตัวเอง แล้วก็พี่เขาก็เป็นพี่สาวที่น่ารักของเวกมาเสมอเลยแหละ ค่ะ คือเราอยู่ด้วยกันมานานมากนะตั้งแต่เด็ก มันน่าจะเหมือนคนติดกันอะ อืม พอวันหนึ่งเราออกไปเจอคนอื่นที่ต่างไปจากเดิม ค่ะ คิดถึงเขาไหมอะรู้สึกว่า คิดถึงเขาจังเลย อยากแบบกลับมาเจอกันอีกอะไรยังมีความรู้ มัน สึกอย่าง ก็ นั้น จะมี บ้งไห ความที่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ห่างกัน ค่ะ ยังไม่ได้มีช่วงที่ อ๋อ ไม่ได้ ก็ยังมี เจ จั อง หวะ กัน ที่ได้เจอกันอยู่บ้าง ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเจออะไรที่แบบน่ารัก หรือนึกถึงก็จะส่งให้ดู ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันเขาก็เป็นเหมือนกัน เหมือนอาจจะไม่ได้คุยกันตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ยังคงมีแบบแบบเขาก็แบบน้องเห็นอันนี้ไหมพี่เห็นอันนี้ไหม พอต่างคนต่างไปโตอะค่ะ ใช่ มันมีอะไรกลับมาที่ต้องจูนกันใหม่บ้างไหมคะ จริงๆไม่มีเลย ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีเลยค่ะ คือเป็นอะไรที่ smooth มาก smooth ๆ มาก อยู่เหมือนกันนะ because ค่อนข้างที่จะ easy ทั้งคู่ ค่ะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรกันก็จะปรับกันเองจะคุยกันเอง คือในทางกลับกันน่ะต่างคนต่างโตก็อาจจะทำให้เราทำงานด้วยกันง่ายขึ้นด้วยไหม อาจจะใช่ นะ ค่ะ คะ คือจริงๆ พี่เขาก็โตกว่าเบกพอสมควรอยู่ ค่ะ แต่ว่าก็ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะคะ วันก่อนที่พี่ไปงาน พี่รู้สึกว่าเบกกี้เป็นคนที่คือขึ้นเวทีหลายรอบมากอะวันนั้น วิ่ง ทำหลายกิจกรรมมาก ใช่ เหมือนตัวเองเป็น ค่ะ เจ้าของงานเลยอะ ใช่ค่ะ แล้วแต่ในพลังงานที่มันถูกแสดงออกมาทั้งบนเวทีทั้งแต่ละบทบาทที่คุณทำในวันนั้น ค่ะ พี่รู้สึกว่าหนูมีพลังอยู่ตลอดเวลา จริงเหรอคะ ใช่ อะไรทำให้คุณยังมีแพชชั่น หรือมีพลังกับทุกเรื่องที่ตัวเองทำอะคะ อาจจะด้วย คิดอะไร ความ ตอนนั้น ที่เรารักการทำงานตรงเนี้ยมันเลยมีแพชชั่นหรือเปล่า แบบมันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละ บางทีเราทำงานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่แพชชั่นสูงมากๆ มัน ตร ไม่ ง มี เนี้ย คุยกับตัวเองยังไง เหมือนตอนนี้กำลังไฟมอดแล้วแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบเราก็ ไม่ไหว จะบอก แล้วจะดัน ว่า ตัวเองขึ้นมามันคิด อืม ยังไงอะคะเผื่อบางคนเขาฟังแล้วเขาแบบเอาไปปรับกับตัวเองได้ เราก็จะบอกว่าทำไมเราถึงอยากเริ่มตรงนี้รีมายตัวเองกลับไป อ๋อ วันที่ทำไมเราอยากเริ่มตรงนี้ แล้วทำไมเราถึงรักตรงนี้ แล้วทำไมเรายังอยากอยู่ตรงนี้ ค่ะ ใช่แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตรงนั้นแหละเติมไปให้เรา แล้วก็แค่คำว่ารักการทำงานสุด เบกกี้บอกว่าอยากทำงานวงการนี้ไปนานๆ มันมีแพชชั่นอะไรคะที่ทำให้ตัวเองอยากอยู่ตรงนี้ ๆ อาจจะเป็นด้วยความที่ตั้งแต่เด็กๆอะเหมือนที่หนูเล่าให้ฟังว่าหนูชอบร้องเพลงใช่ไหมคะมันเป็นโมเมนต์ที่มาจากนั่งใน living room ที่ไอร์แลนด์กับคุณปู่อะแล้วเขาเริ่มเล่นเปียโน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ โอ้ยเด็กมากเลยค่ะตัวเท่านี้ อ๋อตัวน้อย เท่านี้ แล้วเขาก็สอนเล่นเปียโนเพลง Moon River ค่ะ แล้วก็ร้องเพลง ตอนนั้นยังร้องเพลงแบบงงเลยค่ะ แต่ว่าเป็นโมเมนต์ที่หนูจะไม่เคยลืม แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่โอเคทำให้ชอบการร้องเพลง คุณปู่พูดว่าอะไรเหรอตอนนั้นเนี่ยเล่าเหตุการณ์ตรงนั้นให้ฟังห คุณปู่ น่อยมันยังไง แค่แบบ นะคะกำลังดิดเปียโนอยู่ Come sit here ค่ะ and try sing this song แล้วหนูก็ร้องได้เลย ใช่ แล้วก็ยังคงเป็นเพลงที่รักและชอบมากๆตอนนี้ ร้องให้ฟังสักท่อนเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะคะ แบบ River larger than a mile I'm crossing you in style someday oh dreams รู้จักไหมคะ รู้จักค่ะ ใช่ไหมคะ คุณเรื่องราวในตาคุณมาเลยอะ อืม จำภาพที่วันนั้นคุณปู่ ใช่ แล้วปู่ชมเหรอปู่บอกว้าวร้องดีมาก เพราะนะแล้วหลังจากนั้นแบบเวลา dinner time เขาก็จะแบบให้ไปยืนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ร้อง ต่อหน้า ฉ่ำ ทุกคนเลย ไม่เขินเลยอย่างนี้ ไม่เขินเลยแล้วชอบมากค่ะ แล้วก่อนหน้านี้มีอย่างอื่นที่ชอบอีกไหมมันต้องมีสิเด็กๆ เราก็ยังงงๆตัวเองอยู่ไหมเราจะแบบรู้ว่าเราอยากร้องเพลงตั้งแต่แรกเลยเหรอ ใช่ แล้วเราก็ชอบดูแบบรายการร้องเพลง อ่า จะดูกันแบบกับครอบครัวตลอดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็จะมีแบบนั่งดูไม่ว่าจะเป็นแบบ American Idol X Factor อะไรอย่างเงี้ย อ่า The Voice ชอบดูหมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีตอนเด็กอะก็มีเดินแฟชั่นอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ก็ทำอยู่ ใช่ ยังจำได้เลยมัดสองโพนี่เธอแบบนี้แล้วก็เดิน ก็ไม่เขินเลย ไม่เคย โอเคมาถูกทางแล้ว ใช่ก็เลย enjoy มาก ๆ ค่ะ เบกกี้เคยบอกว่าเซลฟ์เลิฟถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อืม ตอนนี้ถ้าให้คะแนนตัวเองในเรื่องนี้นะให้กี่คะแนนคะ self love เหรอหนูให้9แล้วกัน ให้เยอะนะ ให้เยอะ เพราะว่าสำคัญอะถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราต้องรักตัวเองให้มากๆแต่ว่าที่อาจจะหายไปสักหนึ่ง คือบางทีแบบว่าโอเค เราอาจจะ insecure บ้าง ค่ะ เราก็เป็น human คนหนึ่งเนาะเราก็อาจจะมี insecurity อะไรอย่างเงี้ยบ้าง ซึ่งก็ปกติ แต่เราก็แค่ remind ตัวเองว่าyou แบบ perfect แบบ you're worth it in your own way นะ you're perfect in your own way อะไรอย่างเงี้ย อะไรทำให้หนูแบบอ่อนไหว จริงๆ ถ้าพูดถึงก็คือ social media you know อ๋อ like เบ comment กกี้ก็ ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ได้เจอบ้าง แต่ดีขึ้น ค่ะ ดีขึ้นมากๆแล้ว เพราะว่ามันเหมือน build a stamina ขึ้นอะแต่ถ้าแรกๆอะอ่อนไหวเรื่องนี้ง่ายมาก พังเลย พัง เซ เล เลย ย ใช่แล้วแบบ question myself มากๆว่าแบบอ้าวทำไมอะเราทำอะไรหรอ แต่ว่าพอเรายิ่งอยู่ไปอะเราก็ยิ่งเข้าใจว่าบางทีเขาแค่ไม่รู้ต้องพูดอะไรก็จะพูดออกมาสิ่งนี้หรือเปล่า ก็คือเราก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ ใช่แล้วก็แค่โอเคไม่ต้องรับสิ่งนั้นก็ได้ มีใครสอนเราหรือว่าเราต้องไปเทคคอร์สพัฒนาร่างกายหรือจิตใจเราให้พร้อมเจอกับเรื่องพวกนี้ไหมเพราะพี่รู้สึกว่าในแวดวงของหนูมันเยอะเหมือนกันนะ เยอะค่ะเยอะ เนาะ จริงๆก็มีแบบหนูชอบอ่านหนังสือหนูชอบอ่าน self healing book ค่ะ ซึ่งมันฮิวใจ ช่วย หนู มาก มากๆใช่ ค่ะ หรือว่าบางทีก็อาจจะเจอกับรุ่นพี่ที่เขาจะแบบเก่งทางด้านแบบจิตวิทยาอะไรเงี้ยก็ไปนั่งคุยกันว่าแบบช่วงนี้เป็นไงบ้างหรือแบบอายุโอเคไหมช่วงหนักๆก็จริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูดอะจะเป็นคนที่เก็บมากกว่า เราไม่ค่อยอยากให้ใครต้อง carry เรื่องของเรา ใช่ อืม แต่ว่าหลังๆจะพูดแหละพอรู้สึกว่ามัน build up ค่ะ แล้วมันจะหนัก ค่ะ แต่ก็ชอบอ่านหนังสือแล้วก็บางทีก็จะคุยกับคนที่เก่งทางด้านจิตวิทยา แต่ตัวเบกเองก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน ค่ะ ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ งั้นถ้าใครเจอปัญหาอย่างเบกกี้ก็คือแนะนำว่าอ่านหนังสืออะไรเหล่า อ่านหนั นี้ ง ก็อาจ สื จะ อ ช่วยบำบัดใจเราได้เนาะ เราอาจจะต้องหาอะไรที่ฮิวใจตัวเอง เช่น ค่ะ แบบฟังเพลง อืม เล่นกับน้องหมาคุยกับเพื่อน มันเป็นเรื่องรอบตัวเราเลยนะ ค่ะ เพราะบางทีเราโฟกัสกับแค่เนี้ยใช่ป่ะคะเรารู้สึกไม่ดี แต่เราลืมสิ่งรอบข้างเราไปหมดเลย ค่ะ ถ้าเปรียบการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ตอนเนี้ยชีวิตเบกกี้คือเรียกว่าเดินแบบติดจรวดเลยอะคือได้มาเร็วมากแล้วก็ไปเร็วมาก มันจริงๆมันแอบโอเวอร์ไนท์อยู่เหมือนกัน ตอนที่แบบทุกคนเริ่มเข้ามารู้จัก ค่ะ มาค้นพบ ดีใจมากๆค่ะที่ได้รู้จักกับทุกๆคน แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งมารู้จักกันก็ยินดีมากๆที่ได้รู้จักเหมือนกัน ค่ะ เป็น journey ที่สนุกนะ แอบเหมือนแบบ roller coaster เหมือนกันนะมันจะมี ups and downs ups and downs ups and downs แต่ก็
นี่แหละมั้งชีวิตไม่รู้ดีแล้วหลังจากนี้อยากให้มันเป็นจังหวะอย่างนี้ไปตลอดหรืออยากให้มันช้าลงฉันก็อยากจะไปไกลๆนะแต่ขอสโลว์ลงหน่อยไหมหรือยังไงตรงนี้ยังอยากแบบไปแบบติดจรวดแบบนี้ตลอดไหมคะก็ยังติดจรวดนะ ยังอยากติดจรวดอยู่เหรอติดจรวดได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูว่าตัวเองไหวอะไรแค่ไหนเหมือนกันเพราะเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังเหมือนกันเวลาเราทำงานโอเวอร์โหลดไปมากๆบางทีร่างกายมันชัตดาวน์เองค่ะจริงๆ6 ปีที่ทำมาถือว่าไม่เยอะเนาะแต่บังเอิญว่าแต่ละเรื่องราวที่เข้ามามันค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ชาเลนจ์เรามากเลยมันก็เลยทำให้เบกกี้ดูโตเร็วมากๆถามถึง10 ปีข้างหน้าดีกว่าเบกกี้มองตัวเองไว้เป็นภาพประมาณไหนคะน่าจะยังคงเป็นนักแสดงยังอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าเพลงที่เราปล่อยตอนนี้จะไปถึงไหนแล้วจะโอเคจะดีไหมเราจะมีอัลบั้มเพิ่มไหมเราจะมีคอนเสิร์ตไหมเราจะได้ไปทัวร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นเราจะอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไม่รู้ส่วนการแสดงเราหวังว่าจะมีหนังมีซีรีส์ที่ได้เล่น maybe กับเมืองนอกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆถนัดกับการพูดภาษาอังกฤษมากกว่าอยากลองได้ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันแบบลองเห็นตัวเองเล่นหนังหรือซีรีส์ด้วยการพูดภาษาอังกฤษไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนพี่ว่าเบกกี้ต้องโดนแน่ๆนี่หรอเดินไปเจอสิ่งนั้นแน่นอนจริงเหรอล่าสุดก็มีไป LA ค่ะก็มีคุยกับหลายๆคนซึ่งไม่รู้ว่าอาจจะมีโปรเจกต์จะมีอะไรอย่างนี้ค่ะค่ะก็ขอให้ได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการนะคะฝากอะไรแนนโน้หน่อยไหมว่ามันมีอะไรที่มันควรจะต้องดูและติดตามบ้างในเรื่องนี้จริงๆ Nano The Reset ใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบมันก็จะเผยด้านมืดของมนุษย์เพราะว่าคือทุกคนบนโลกใบนี้มันจะมีด้านมืดอยู่แล้วแต่มันแค่ว่ามันจะออกมาตอนไหนแล้วก็ The Reset ครั้งเนี้ยมันจะมีความพูดถึง Hope กับ Faith มากขึ้นคือสมมติว่าเราโดนกระทำแบบนี้เราจะตอบปกติเราจะ consequence มันก็จะเป็นแบบนี้แต่มันจะมีใครไหมที่เขาจะ reset ระบบผมก็น่าดูนะใช่เรื่องราวต่างๆก็สำหรับเบกนะเบกรู้สึกว่ามัน personal ขึ้นมากๆมันใกล้ตัวเรามัน relate ได้แบบบางอันหนูยังแบบหนูก็ใช่หนูก็เป็นแบบนี้แหละเจอแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่มันน่าสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆที่มาแชร์ในด้านการเติบโตของตัวเองทั้งในฐานะศิลปินแล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะก็พี่เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเขาก็มองเบกกี้เป็นไอดอลนะคะแล้วก็รอติดตามความสำเร็จของเบกกี้แบบนี้ไปนานๆก็ถ้ามีโอกาสก็มารายการพี่อีกนะคะได้เลยค่ะได้เลยค่ะครั้งหน้าคงไม่ว่างแล้วเพราะว่าโกอินเตอร์ไปไกลแล้วพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วเราก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเราบินไปบินมาขอบคุณนะคะเบกกี้กลับมาพบกับแอนและแพลวทอล์กทีวีได้ทุกวันศุกร์นะคะเวลา 22:30 ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะและสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Podcast และทางช่องทางออนไลน์ของแพลวแมกกาซีนนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์ดีๆให้ติดตามกันอีกเยอะเลยค่ะส่วนสัปดาห์หน้าแอนและแพลวทอล์กทีวีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญท่านไหนรอชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ